ทุกท่านคะ ถ้าเราเห็นพาดหัวข่าวว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ขาดทุนรวดเดียวทะลุ 12,000 ล้านดอลลาร์ความรู้สึกแรกคือต้องคิดว่าบริษัทนี้กำลังแย่แล้วใช่ไหมคะ ครับ ปกติตัวเลขระดับนั้นก็คือวิกฤตแหละครับ ใครเห็นก็ต้องตกใจ ใช่เลยค่ะ แต่ว่าสำหรับการมาเจาะลึกรายงานผลประกอบการไตรมาส 2 ล่าสุดของยักษ์ใหญ่เซมิคอนดักเตอร์เจ้านี้เนี่ย มันกลับเป็นคนละเรื่องเลยนะคะ มันเป็นยังไงครับ คือถ้าเราเปิดฝากระโปรงรถดูเครื่องยนต์ข้างในดีๆ เราจะพบว่านี่คือการพลิกฟื้นครั้งสำคัญเลยค่ะ แล้วเขากำลังส่งมอบผลงานรายได้ที่โตทะลุเป้าติดต่อกันเป็นไตรมาสที่ 7 แล้วด้วยนะคะ โห7 ไตรมาสติดเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือตัวเลขพวกนี้กำลังส่งสัญญาณถึงจุดเปลี่ยนทางเทคโนโลยีที่วงการเรียกว่ายุค Agentic AI ค่ะ น่าสนใจมากครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกความลับเบื้องหลังตัวเลขงบการเงินชุดนี้กันค่ะ เพราะนี่คือชุดตัวเลขที่ตลาดส่วนใหญ่มักจะตีความผิดพลาดอย่างรุนแรงเลยทีเดียว คือต้องบอกว่ารายงานทางการเงินฉบับล่าสุดนี้ ถือเป็นกรณีศึกษาที่คลาสสิกมากเลยนะครับ คลาสสิกยังไงคะ แบบว่ามันซ่อนภาพการเปลี่ยนผ่านเชิงยุทธศาสตร์ที่น่าทึ่งเอาไว้ เบื้องหลังสิ่งที่ดูเหมือนเป็นตัวเลขขาดทุนย่อยยับนะครับ ภารกิจสำคัญของเราในการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงประจักษ์วันนี้ คือเราต้องใช้มีดหมอผ่าตัดแยกสิ่งที่เรียกว่าภาพลวงตาทางบัญชีออกมาก่อนครับ ภาพลวงตาทางบัญชีฟังดูน่าค้นหามากค่ะ ครับ เราต้องแยกมันออกจากกระแสเงินสด และผลการดำเนินงานจริงให้ได้ เพราะทันทีที่เราปัดฝุ่นของมาตรฐานทางบัญชีพวกนี้ออกไป ภาพใหญ่ที่แท้จริงของโครงสร้างพื้นฐานด้าน AI ของโลก จะปรากฏขึ้นมาให้เห็นชัดเจนเลยครับ โอเคค่ะ เอาล่ะ เรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กันทีละประเด็นเลยดีกว่า เริ่มจากข้อมูลแฟกต์บริสุทธิ์ที่เป็นตัวเลขกันก่อนนะคะ ได้เลยครับ คือถ้าเรากางตัวเลขรายได้รวมไตรมาส 2 ที่เพิ่งรายงานออกมา มันแตะระดับที่ 16.128 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งมันเติบโตขึ้นถึง 25.4% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว ตัวเลขยอดขายรวมนี้ดูดีมากเลยครับ เป็นการเติบโตที่แข็งแกร่งทีเดียว ใช่ค่ะ แต่ประเด็นที่สร้างความสับสนและเป็นคำถามตัวโตๆก็คือทำไมงบตามมาตรฐานบัญชีทั่วไป หรือที่เราเรียกว่างบแก็ปเนี่ยถึงได้รายงานผลออกมาว่าบริษัทขาดทุนต่อหุ้นยับเยินถึง 2.16 ดอลลาร์คะมันเกิดอะไรขึ้นในบรรทัดระหว่างรายได้รวมกับกำไรสุทธิคะเนี่ย ตรงนี้แหละครับที่เป็นหลุมพรางที่ทำให้คนอ่านงบเผินๆตกใจกันไปหมด อ้าวแล้วความจริงมันคืออะไรคะ คือถ้าเราเจาะลงไปดูความจริงเบื้องหลังตัวเลขขาดทุนนี้อย่างละเอียดนะครับ เราจะพบว่ามันเกิดจากรายการพิเศษที่ไม่ใช่เงินสด หรือที่เราเรียกว่า non cash item ล้วนๆเลยครับ อ๋อหมายความว่าไม่ได้เสียเงินสดออกไปจริงๆใช่ไหมคะ ใช่ครับ ประเด็นหลักมันเกิดจากการที่บริษัทต้องบันทึกขาดทุนทำบัญชีที่เรียกว่า mark to market ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 12.529 พันล้านดอลลาร์ครับ ตัวเลขมหาศาลนี้ไม่ได้เกิดจากการขายของขาดทุนนะครับ แต่มันมาจากหุ้น escrow ที่ถูกผูกไว้กับข้อตกลง secure enclave ภายใต้กฎหมาย CHIPS Act ของรัฐบาลสหรัฐครับ เดี๋ยวนะคะ ขอหยุดตรงนี้นิดนึงค่ะ เพื่อความกระจ่าง คือยอมรับว่างมกับกลไกตรงนี้ค่ะ ยินดีครับ ถามมาได้เลย การที่รัฐบาลสนับสนุนเงินทุนผ่าน CHIPS Act มันควรจะเป็นผลดีใช่ไหมคะทำไมข้อตกลงเรื่องหุ้น escrow กับกลไก mark to market ถึงกลับตลปัดกลายมาเป็นผลขาดทุนทางบัญชีมหาศาลระดับหมื่นล้านดอลลาร์ได้ กลไกการทำงานของมันคืออะไรกันแน่คะ เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากครับ คืออธิบายกลไกแบบนี้นะครับ เวลาที่รัฐบาลจะมอบเงินสนับสนุนก้อนโต หรือพวกสิทธิประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์อย่างโครงการ Secure Enclave ให้กับบริษัทเอกชนเนี่ย รัฐบาลเขาต้องการหลักประกันครับ หลักประกันว่าบริษัทจะไม่เบี้ยวหรอคะ คล้ายๆแบบนั้นครับ คือเป็นหลักประกันว่าบริษัทจะทำตามเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้ ดังนั้นบริษัทก็เลยต้องนำหุ้นจำนวนหนึ่งไปวางไว้เป็นหลักประกันในบัญชีดูแลผลประโยชน์ หรือที่เรียกว่า escrow account ครับ ฮะ แล้วยังไงต่อคะ ประเมินมูลค่าของมันใหม่ทุกๆ ไตรมาสตามราคาตลาดณปัจจุบันครับ หรือก็คือการทำ mark to market นั่นเอง อ๋อ แปลว่าถ้าราคาหุ้นมันแกว่งก็จะกระทบตัวเลขนี้ใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยครับ หากราคาหุ้นในตลาดมีความผันผวน หรือเงื่อนไขของมูลค่าหลักประกันมีการเปลี่ยนแปลงทางเทคนิคตามสัญญา ส่วนต่างที่ลดลงนั้นจะต้องถูกบันทึกเป็นผลขาดทุนในงบกำไรขาดทุนทันทีครับ แม้ว่าบริษัทจะยังไม่ได้ขายหุ้นนั้นออกไปแม้แต่หุ้นเดียวก็ตาม เข้าใจละ คือกลไกมันเป็นแบบนี้นี่เอง ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้นมันก็ฟีลคล้ายๆกับเวลาที่เราไปเช่ารถสปอร์ตราคาแพง หรือเข้าพักโรงแรมหรู แล้วเขาขอรูดบัตรเครดิตเพื่อการวงเงินของเราไว้ก่อน เป็นหลักประกันความเสียหาย ใช่ครับ เป
รียบเทียบได้เห็นภาพมาก พอเราเปิดแอปดูบิลบัตรเครดิตเราอาจจะตกใจกับยอดใช้จ่ายที่ทะลุเพดานเด้งเตือนขึ้นมา แต่นั่นไม่ใช่เงินสดที่เราจ่ายทิ้งไปจริงๆมันเป็นแค่ตัวเลขที่ถูกล็อกไว้ชั่วคราวเพื่อรอรับสิทธิประโยชน์หรือการการันตีบางอย่างในอนาคตถูกต้องไหมคะเป๊ะเลยครับ มันคือการประเมินมูลค่าหลักประกันบนหน้ากระดาษ ไม่ใช่เงินสดที่ไหลออกจากกระเป๋าของบริษัทจริงๆ โล่งอกไปทีค่ะนึกว่าเงินหายไปไหนหมื่นกว่าล้านและนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องดูงบการเงินแบบ non-GAAP ด้วยครับ หรือก็คือการปรับปรุงงบโดยตัดเอารายการพิเศษที่ไม่ใช่เงินสดพวกนี้ออกไป พอเรานำก้อน Mark to Market 12.529 พันล้านดอลลาร์นี้ออกไป ความจริงที่ซ่อนอยู่ก็เผยออกมาครับ ความจริงที่ว่าคือบริษัทไม่ได้ขาดทุนใช่ไหมคะใช่ครับ บริษัทยังคงพัดกลับมาทำกำไรจากการดำเนินงานปกติได้อย่างแข็งแกร่งถึง 2.197 พันล้านดอลลาร์เลยครับโหพลิกจากขาดทุนหมื่นล้านเป็นกำไร 2,000 กว่าล้านเลยนะคะครับและที่น่าประทับใจคือได้ตัวเลขกำไรต่อหุ้นหรือ EPS แบบ non-GAAP อยู่ที่ 0.42 ดอลลาร์ซึ่งตัวเลขเนี้ยสูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ล่วงหน้าเกือบเท่าตัวเลยทีเดียวครับแสดงว่าทำผลงานได้ดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะคะเนี่ยนอกจากนี้อัตรากำไรขั้นต้นแบบ non-GAAP ก็ขยายตัวขึ้นมาอยู่ที่ 41.8% ด้วยครับเป็นเครื่องยืนยันว่าประสิทธิภาพในการทำกำไรของธุรกิจหลักกำลังพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนพอลอกเปลกตะข่ายทางบัญชีที่เป็นภาพลวงตาออกภาพข้างในมันกลายเป็นคนละเรื่องเลยนะคะเนี่ยทีนี้เรามาเจาะลึกรายได้แยกตามกลุ่มธุรกิจกันบ้างดีกว่าค่ะเพื่อสแกนดูว่าตอนนี้เครื่องยนต์ตัวไหนกำลังทำงานเต็มสูบได้เลยครับตัวแรกจากรายงานระบุว่ากลุ่ม CCPG หรือ Client Computing and Physical AI ทำรายได้ไป 8.9 พันล้านดอลลาร์เติบโตขึ้น 13% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วซึ่งข้อมูลก็ชี้ชัดว่าได้รับแรงหนุนจากกระแสความต้องการ AI PC โดยเฉพาะชิปตระกูล Core Ultra ใช่ไหมคะครับกลุ่ม PC เนี่ยถือเป็นแหล่งรายได้พื้นฐานที่สำคัญเลยครับเป็นเหมือนกระดูกสันหลังที่ยังคงแข็งแกร่งแล้วมีกลุ่มอื่นที่น่าสนใจอีกไหมคะจุดที่น่าจับตามองและเป็นไฮไลท์ของไตรมาสนี้จริงๆกลับไปอยู่ที่กลุ่ม DCAI หรือ Data Center and AI ครับกลุ่มนี้ทำรายได้พุ่งทะยานไปถึง 6.3 พันล้านดอลลาร์คิดเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดถึง 59% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า 59% เลยเหรอคะโตแรงมากใช่ครับโดยมีชิปเซิร์ฟเวอร์รุ่นใหม่อย่าง Xeon 6 เป็นหัวหอกในการขับเคลื่อนเลยครับแล้วฝั่งธุรกิจรับจ้างผลิตล่ะคะเป็นยังไงบ้างอีกกลุ่มที่ไม่อาจมองข้ามเลยก็คือกลุ่ม Intel Foundry หรือธุรกิจรับจ้างผลิตชิปนี่แหละครับทำรายได้ไป 5.8 พันล้านดอลลาร์โตขึ้น 31%ท่ามกลางการเร่งเดินหน้าโหนดการผลิตเทคโนโลยีขั้นสูงอย่าง 18A ที่กำลังเข้าสู่ช่วงสำคัญครับตรงนี้ล่ะค่ะที่หลักขอโต้แย้งหรือขอถามแย้งสักนิดนึงค่ะเชิญเลยครับตัวเลขรายได้จาก Data Center ที่โตเกือบ 60% นี่มันน่าตื่นเต้นมากก็จริงนะคะแต่ในยุคปัจจุบันที่เราเสพข่าวเทคโนโลยีไม่ว่าจะหันไปทางไหนทุกคนก็พูดถึงแต่ความสำคัญของชิปการ์ดจอหรือ GPU ว่าเป็นราชาแห่งยุค AI ขาด GPU เหมือนขาดออกซิเจนฮะใช่ครับกระแส GPU แรงมากแล้วทำไมจู่ๆชิป CPU แบบดั้งเดิมในกลุ่มเซิร์ฟเวอร์ถึงสามารถกลับมาทำยอดขายกระฉูดได้ขนาดนี้ล่ะคะมันดูค่อนข้างขัดกับความเชื่อกระแสหลักในตลาดตอนนี้พอสมควรเลยนะคะสิ่งที่น่าหลงไหลในประเด็นนี้ก็คือเรากำลังก้าวผ่านพรมแดนใหม่ของเทคโนโลยี AI ครับคือตลอดช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาโลกของเราโฟกัสไปที่ generative AI พื้นฐานอย่างพวกแชทบอทเป็นหลักใช่ไหมครับใช่ค่ะพิมพ์ถามปุ๊บตอบปั๊บงานประเภทถามมาต่อไปหรือการสร้างข้อความและรูปภาพแบบนี้มันพึ่งพาพลังการประมวลผลแบบขนานหรือ parallel processing ของฝั่ง GPU อย่างหลักหน่วงมากครับแต่ว่าภาพรวมของอุตสาหกรรมในปัจจุบันกำลังเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคที่ซับซ้อนกว่านั้นมากนั่นคือยุคของ Agentic AI ครับเดี๋ยวนะคะแล้วกลไกการทำงานของ Agentic AI มันต่างจากการทำงานของแชทบอททั่วไปยังไงคะทำไมมันถึงไปเปลี่ยนโครงสร้างความต้องการฮาร์ดแวร์ได้ความแตกต่างมันอยู่ในระดับโครงสร้างตรรกะเลยครับคือซอฟต์แวร์ AI ในยุค Agentic ไม่ได้มีหน้าที่แค่รับคำสั่งแล้วสร้างคำตอบขึ้นมาบนหน้าจอแต่มันถูกออกแบบมาให้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของมนุษย์ครับตัวแทนแบบไหนคะแบบไปทำธุระแทนเราได้เลยเหรอประมาณนั้นเลยครับมันต้องสามารถคิดวิเคราะห์เชิงเหตุผลวางแผนเป็นลำดับขั้นตอนไปลงมือทำและจัดการงานที่ซับซ้อนอัตโนมัติ
ลองนึกภาพการสั่งให้ AI จองตั๋วเครื่องบิน จองโรงแรม พร้อมกับจัดตารางประชุมข้ามโซนเวลา และดึงข้อมูลอีเมลมาสรุปให้ผู้ร่วมประชุมดูสิครับ โหงานแอดมินชัดๆเลยนะคะเนี่ย ใช่ครับ AI จะต้องตัดสินใจว่าต้องเข้าถึงฐานข้อมูลไหนก่อน ต้องรอการอนุมัติจากระบบไหน และถ้าเที่ยวบินเต็มจะต้องใช้แผนสำรองอย่างไร กระบวนการคิดเชิงตรรกะที่เป็นลำดับขั้น หรือ sequential logic แบบนี้แหละครับ ที่เป็นงานถนัดของ CPU อ๋อ แปลว่า ยิ่งงานมีความซับซ้อน ต้องใช้การตัดสินใจที่เป็นขั้นเป็นตอนแบบมีเงื่อนไขมากขึ้นเท่าไหร่ ระบบก็ยิ่งต้องการพลังจาก CPU มากขึ้นเท่านั้นใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ข้อมูลเชิงประจักษ์จากงานวิจัยร่วมล่าสุด ชี้ให้เห็นตัวเลขที่น่าตกใจมากครับ งานวิจัยระบุว่าในสถาปัตยกรรมระบบที่รัน Agentic AI ภาระงานส่วนใหญ่ถูกจำกัด หรือเกิดคอขวดอยู่ที่ CPU ครับ ข้อขวดที่ CPU เลยเหรอคะ ใช่ครับ โดยความหน่วงในระบบที่สูงถึง 88% นั้น มีสาเหตุมาจากฝั่ง CPU ครับ ทำไมมันถึงไปหน่วงที่ CPU ล่ะคะ สาเหตุที่เป็นแบบนั้นเพราะ CPU ต้องทำหน้าที่เป็นผู้จัดการระบบ หรือ Orchestrator คอยสั่งการว่า GPU ควรจะไปดึงทรัพยากรตรงไหน เมื่อไหร่ และผลลัพธ์ที่ได้จาก GPU จะต้องถูกส่งไปประมวลผลตรรกะต่ออย่างไรครับ ถ้า CPU จัดการจังหวะเหล่านี้ไม่ทัน ต่อให้มี GPU ที่ประมวลผลเร็วที่สุดในโลก ระบบโดยรวมก็ต้องหยุดชะงักเพื่อรอคำสั่งจาก CPU อยู่ดีครับ ยูก็เหมือนกับพนักงานระดับปฏิบัติการที่เป็นหัวกะทิ คิดเลขเร็วปานสายฟ้าแลบ และสามารถทำงานยิบย่อยพร้อมๆกันได้เป็นพันๆงาน เห็นภาพเลยครับ แต่พอมาถึงยุค Agentic AI มันเหมือนกับองค์กรต้องรับโปรเจกต์สเกลยักษ์ที่ต่อให้พนักงานหัวกะทิจะเก่งแค่ไหน ก็ไม่สามารถปิดโปรเจกต์ตั้งแต่ต้นจนจบได้ด้วยตัวคนเดียว มันจึงจำเป็นต้องมี CPU มานั่งแท่นเป็นโปรเจกต์แมเนเจอร์คอยแจกแจงงาน ใช่เลยครับ ยิ่งโปรเจกต์มีความซับซ้อนมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องการโปรเจกต์แมเนเจอร์ที่เก่งและมีจำนวนมากขึ้นเท่านั้น ไม่อย่างนั้นพนักงานระดับเทพอย่าง GPU ก็ต้องนั่งว่างรอคำสั่ง ไม่สามารถเดินหน้าระบบต่อไปได้ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพสุดๆครับ และลองจินตนาการดูสิครับว่า ถ้าโปรเจกต์แมเนเจอร์คนนั้นต้องคุมพนักงานระดับเทพ 8 คนพร้อมๆกัน ในโปรเจกต์ที่ซับซ้อนที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างมา ภาระโหลดมันจะมหาศาลแค่ไหน คงจะปวดหัวหน้าดูเลยนะคะเนี่ย นี่แหละครับคือเหตุผลที่บรรดาสถาปนิกด้านระบบคอมพิวเตอร์ และผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรม เริ่มส่งสัญญาณเตือนและคาดการณ์กันว่า สัดส่วนระหว่าง CPU ต่อ GPU ใน Rack Server ระดับ Data Center กำลังจะถูกรื้อโครงสร้างใหม่ครับ หรือใหม่ยังไงคะ จากเดิมในช่วงยุคตื่นทองแชทบอทที่เราเคยเห็นการใช้ GPU 4 ตัว หรือ 8 ตัวต่อ CPU แค่ 1 ตัว ตอนนี้สัดส่วนมันกำลังจะถูกปรับสมดุลกลับมาใกล้เคียง 1 ต่อ 1 มากขึ้นเรื่อยๆครับ เพื่อแก้ปัญหาคอขวดที่ความหน่วง 88% นั้น โห จาก 8 ต่อ 1 กลับมาเป็น 1 ต่อ 1 เลย ใช่ครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสถาปัตยกรรมระดับมหาภาคแบบนี้ เป็นตัวจุดชนวนสำคัญที่ทำให้มีการประเมินกันว่า ตลาด Data Center CPU อาจมีมูลค่าพุ่งทะลุ 100-120 พันล้านดอลลาร์ภายในปี 2020 เลยครับ เป็นกลไกเบื้องหลังที่สมเหตุสมผลมากค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ตรงนี้แหละที่เรื่องเราเริ่มซับซ้อนและเราต้องจับตาดูให้ดี มีเรื่องอะไรให้ต้องระวังอีกครับ ฮัมเมอร์เห็นภาพอนาคตที่ดูสดใสของยุค Agentic AI และบทบาทที่กลับมาผงาดอีกครั้งของ CPU แล้ว เราต้องดึงตัวเองกลับมามองโลกแห่งความเป็นจริงบนงบการเงินด้วยค่ะ เพราะในโลกของฮาร์ดแวร์การจะสร้างเทคโนโลยีหรือสถาปัตยกรรมใหม่ เพื่อไปให้ถึงจุดนั้น มันต้องแลกมาด้วยค่าใช้จ่ายมหาศาลค่ะ อันนี้จริงครับ การลงทุนระดับนี้ไม่ใช่เงินน้อยๆแน่นอน หากเราสแกนดูจุดเตือนภัยหรือ Red Flags ในงบการเงินไตรมาสนี้ เราจะพบตัวเลขที่น่ากังวลอยู่จุดหนึ่งค่ะ นั่นคือกระแสเงินสดอิสระที่ปรับปรุงแล้ว หรือ Adjusted Free Cash Flow ซึ่งรายงานออกมาว่าติดลบหนักมาก ติดลบไปถึง 8.419 พันล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ทำไมเลือดถึงไหลออกเยอะขนาดนี้คะเนี่ย คือถ้าเรามองแค่ตัวเลขติดลบมันย่อมน่าตกใจครับ แต่ถ้าเราเชื่อมโยงกลไกนี้เข้ากับยุทธศาสตร์ของบริษัท เราจะเข้าใจที่มาที่ไปครับ ยุทธศาสตร์อะไรเหรอคะที่ทำให้ต้องจ่ายหนักขนาดนี้ การจะสร้างเทคโนโลยีการผลิตชิปขั้นสูงระดับโลก เพื่อรองรับยุค Agentic AI และที่สำคัญคือการพลิกฟื้นธุรกิจหล่อทราย หรือ Foundry ให้กลับมาแข่งขันได้อีกครั้ง มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องใช้เม็ดเงินลงทุนในทรัพย์สินถาวรหรือ CapEx ในระดับที่สูงเป็นประวัติการณ์ครับ สูงแค่ไหนคะเนี่ย ข้อมูลเชิงประจักษ์ระบุว่า
บริษัทเตรียมงบประมาณสำหรับรายจ่ายฝ่ายทุนนี้ไว้มากกว่า 20,000 ล้านดอลลาร์ภายในปี 2026 เลยครับ เม็ดเงินส่วนใหญ่ไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่มันถูกแปลงสภาพไปเป็นเครื่องจักรสำหรับการผลิตที่ล้ำยุคที่สุด เพื่อเตรียมเดินสายการผลิตโนด 18A และ 18AP ซึ่งต้องการเครื่องจักรที่มีความแม่นยำระดับซับนาโนเมตร รวมไปถึงการขยายโรงงานด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับ รวมถึงการขยายโรงงานและการซื้อหุ้นคืนในโรงงานแฟบ 34 ที่ไอร์แลนด์ด้วยครับ หมายความว่าเม็ดเงินมหาศาลนี้กำลังถูกเทไปกับการวางรากฐานโครงสร้างการผลิตใหม่ทั้งหมดใช่ไหมคะ แต่ดิฉันเห็นในรายงานมีการพูดถึงเรื่องข้อจำกัดด้านชิ้นส่วนหน่วยความจำในตลาด PC ด้วย ประเด็นนี้มันเข้ามาซ้ำเติมเรื่องกระแสเงินสดอย่างไรคะ เป็นปัจจัยแทรกซ้อนทางห่วงโซ่อุปทานที่เข้ามาในจังหวะที่ไม่ค่อยดีนักครับ คือกลไกของมันเป็นแบบนี้ ในการประกอบ AI PC 1 เครื่อง ผู้ผลิตหรือ OEM จำเป็นต้องใช้หน่วยความจำหรือ RAM รุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูง ควบคู่ไปกับ CPU รุ่นใหม่ครับ แล้วมันขาดแคลนเหรอคะ ใช่ครับ เมื่อตลาดเกิดภาวะขาดแคลนชิ้นส่วนหน่วยความจำผู้ผลิต PC ก็ไม่สามารถประกอบเครื่องได้ตามเป้าหมาย ส่งผลให้พวกเขาชะลอคำสั่งซื้อ CPU ออกไปก่อน ผลกระทบชิ่งนี้อาจกดดันให้ตลาด PC ย่อตัวลงในระยะสั้นช่วงครึ่งปีหลังครับ รายรับอาจจะชะลอตัวลงเล็กน้อย ในขณะที่รายจ่ายฝั่ง CapEx เพื่อสร้างโนด 18A ยังคงต้องจ่ายเต็มสูบ ถูกต้องครับ ปัจจัยทั้งสองฝั่งนี้เลยบีบอัดให้กระแสเงินสดอิสระของบริษัทติดลบอย่างหนักครับ งั้นที่ฉันขอตั้งคำถามท้าทายในมุมของการประเมินภาพรวมธุรกิจนี้นะคะ ได้เลยครับ ถ้ากระแสเงินสดอิสระติดลบหนักขนาดนี้ แปลว่านี่คือช่วงเวลาที่ต้องกลั้นหายใจดำน้ำใช่ไหมคะ คือต้องยอมเจ็บตัว ทนเห็นกระแสเงินสดติดลบไปก่อน เพื่อแลกกับการปูโครงสร้างพื้นฐานระดับมหาภาคที่จะไปรอเก็บเกี่ยวกำไรในอนาคต ใช่ครับ มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่ต้องใช้ความอดทน แต่คำถามที่สำคัญคือ บริษัทยังมีออกซิเจนเหลือพอที่จะดำน้ำข้ามไปถึงฝั่งยุค Agentic AI หรือเปล่าคะ และถ้าแผนการผลิตชิปโนด 18A ที่เดิมพันไว้สูงมาก เกิดสะดุดหรือล่าช้าขึ้นมา ความเสี่ยงนี้ถือว่าอันตรายต่อสภาพคล่องของบริษัทแค่ไหนคะ เป็นการประเมินความเสี่ยงที่เฉียบคมมากครับ ซึ่งคำตอบก็ซ่อนอยู่ในงบกระแสเงินสดเช่นกันครับ คือแม้ว่ากระแสเงินสดอิสระจะติดลบ แต่เราต้องไม่ลืมว่ากระแสเงินสดอิสระคือตัวเลขหลังจากที่หักเงินลงทุนแค่เพกก้อนโตไปแล้วครับ อ๋อ แล้วก่อนหักมันเป็นยังไงคะ ถ้าเรามองขยับขึ้นไปดูบรรทัดกระแสเงินสดจากการดำเนินงาน หรือ operating cash flow อย่างเดียว เราจะพบว่าบริษัทยังคงสร้างกระแสเงินสดเป็นบวกอยู่ที่ 7,000 ล้านดอลลาร์นะครับในของตัวเลขนี้สำคัญมาก เพราะมันสะท้อนว่าธุรกิจหลักของพวกเขายังคงแข็งแกร่ง และผลิตเงินสดได้จริงในแต่ละวัน ไม่ได้กำลังเผาเงินทิ้งจากการดำเนินงานปกติครับ แล้วว่าธุรกิจหลักยังทำเงินได้อยู่ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ใช่ครับ ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อดูสถานะสภาพคล่องรวม บริษัทยังมีเงินสดและเงินลงทุนระยะสั้นในมือรวมกันกว่า 29,000 ล้านดอลลาร์เลยครับ โห 29,000 ล้านดอลลาร์ ถือว่าเยอะมากนะคะ ครับ ออกซิเจนถังนี้ถือว่าเป็นกันชนที่หนาและใหญ่พอสมควร ที่จะช่วยหล่อเลี้ยงบริษัทให้ก้าวผ่านช่วงรอยต่อที่ท้าทายนี้ไปได้ ก่อนที่เครื่องจักรโนด 18A จะเริ่มเดินสายการผลิตเชิงพาณิชย์และทำรายได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยกลับมาครับ ทีนี้เรามาดูมุมมองทางเทคนิคและเรื่องของมูลค่ากันบ้างดีกว่าค่ะ เรื่องนี้สายเทคนิคอลน่าจะอยากรู้มาก ครับผม ในเชิงเทคนิคและโครงสร้างราคาเนี่ยเราเห็นความผันผวนสูงมากในช่วงนี้ ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าข่าวร้ายหรือความเสี่ยงเรื่องกระแสเงินสด มันถูกสะท้อนเข้าไปในราคาหรือที่เรียกว่า price in ไปพอสมควรแล้วครับ ๆ แล้วในมุมของการประเมินมูลค่าล่ะคะ หน้าตาเป็นยังไง ถ้าเราดูอัตราส่วนการประเมินมูลค่า ไม่ว่าจะเป็น PS forward PE หรือ EV ต่อ EBITDA มันเริ่มอยู่ในจุดที่น่าสนใจสำหรับคนที่มองหาหุ้น turnaround ครับแต่แน่นอนว่าต้องมีกรอบแนวรับแนวต้านที่ชัดเจน ขอทราบกรอบตัวเลขสำคัญเพื่อเป็นไกด์ไลน์หน่อยค่ะ ได้ครับ จากข้อมูลเชิงประจักษ์เราจะเห็นเส้นค่าเฉลี่ย 50 วัน หรือ MA50 อยู่บริเวณ 111 ถึง 116 ดอลลาร์ครับ ส่วนนี้ทำหน้าที่เป็นแนวต้านสำคัญระยะกลาง ที่ราคาต้องพยายามฝ่าไปให้ได้ 111 ถึง 116 ดอลลาร์คือแนวต้านนะคะ แล้วแนวรับล่ะคะ สำหรับแนวรับโครงสร้างระยะยาว จะมีเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน หรือ MA 200 กลางอาณาเขตอยู่ที่ช่วง 65 ถึง 106 ดอลลาร์ครับ เป็นฐานรองรับราคาที่ค่อนข้างกว้าง แล้วถ้ามองหาจุดปลอดภัย หรือ Margin of Safety มีกรอบจิตวิทยาที่น่าสนใจไหมคะ มีครับ
กรอบแนวรับจิตวิทยาที่นักวิเคราะห์หลายคนจับตามอง จะอยู่ที่ระดับ 98 ถึง 100 ดอลลาร์ครับ โซนนี้ถือเป็นจุดประเมิน Margin of Safety ที่สำคัญ หากราคาลงมาทดสอบบริเวณนี้ครับ ถือเป็นกรอบตัวเลขที่เป็นประโยชน์มากค่ะ ดังนั้นถ้าให้สรุปรวบรอดจากข้อมูลเชิงประจักษ์ทั้งหมดที่เราแกะรอยกันมาสำหรับนักลงทุนระยะยาวที่กำลังมองหาโอกาส หรือศึกษาบริษัทที่อยู่ในช่วง turnaround แบบนี้ ตัวเลขไตรมาสล่าสุดชี้ให้เห็นถึงความขัดแย้งที่น่าสนใจนะคะ ความขัดแย้งยังไงครับ ด้านหนึ่งเครื่องยนต์หลักด้าน AI โดยเฉพาะในกลุ่ม Data Center กำลังจุดติดและทำงานได้ดีเกินคาด ตอบรับกับการมาของยุค Agentic AI ที่ CPU ต้องกลับมารับบทบาทผู้นำในการจัดระเบียบระบบ แต่ในอีกด้านหนึ่งผู้ที่ติดตามผลงานของบริษัทนี้ ต้องมีความทนทานต่อแรงเสียดทานสูงมากเลยค่ะ โดยเฉพาะกับความผันผวนของกระแสเงินสด ที่เกิดจากการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานระดับมหาภาค สรุปได้เห็นภาพมากครับ และก่อนที่เราจะจบการเจาะลึกในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยมุมมองเชิงโครงสร้างที่อาจจะสั่นสะเทือนวงการในระยะยาวสักนิดหนึ่งครับ เชิญเลยค่ะน่าสนใจมาก ลองพิจารณาดูนะครับว่า หากเทรนด์ที่เราคุยกันเรื่องการแยก Rack Server ออกมาเป็น Standalone CPU เพื่อรองรับความซับซ้อนของ Agentic AI กลายมาเป็นมาตรฐานใหม่ของวงการโครงสร้างพื้นฐาน AI ทั่วโลก สิ่งที่เรากำลังวิเคราะห์ผ่านงบการเงินในวันนี้ อาจจะไม่ได้เป็นเพียงแค่การฟื้นตัวของบริษัทใดบริษัทหนึ่งเท่านั้นนะครับ โอ้โหถ้าไม่ใช่แค่บริษัทเดียวแล้วมันคืออะไรคะ เราอาจจะกำลังทอดสายตาเป็นพยานให้กับการจัดระเบียบขั้วอำนาจใหม่ของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ทั้งระบบเลยครับ การกลับมาทวงความสำคัญของ CPU อาจเปลี่ยนทิศทางกระแสเงินทุนของโลกเทคโนโลยีในทศวรรษหน้าไปอย่างสิ้นเชิงครับ เป็นมุมมองทิ้งท้ายที่ทรงพลังและชวนให้กลับไปคิดต่อยอดได้อีกเยอะเลยค่ะ เหมือนกับตอนที่เราพยายามทำความเข้าใจรอยร้าวของกระดูก จากการมองภาพถ่ายเอ็กซเรย์ที่ไม่ชัดเจนในตอนแรก แต่พอมองลึกลงไปจนเข้าใจโครงสร้างทำบัญชีและบริบทของเทคโนโลยีอย่างท่องแท้ สิ่งที่เราเห็นผ่านตัวเลขขาดทุนหมื่นล้านดอลลาร์กลับไม่ใช่โครงสร้างที่กำลังผุพัง แต่มันคือภาพพิมพ์เขียวของการหลอมโลหะ เพื่อสร้างโครงสร้างใหม่ที่ใหญ่และทนทานกว่าเดิม เพื่อรองรับภาระงานของอนาคตค่ะ ใช่เลยครับ และนี่คือทั้งหมดของการเจาะลึกถอดรหัสความลับเบื้องหลังงบการเงินและยุทธศาสตร์ของยักษ์ใหญ่เซมิคอนดักเตอร์ในวันนี้ค่ะ ทีมงานมดงานกัลยาณมิตรของเราต้องขอบคุณทุกแรงสนับสนุนจากทุกท่าน ผ่านฟีเจอร์ Super Thanks มากๆเลยนะคะ ถือเป็นน้ำหล่อเลี้ยงสำคัญให้ทีมงานเบื้องหลังมีกำลังใจผลิตงานคุณภาพต่อไปค่ะ ขอบคุณมากครับ หากทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีมุมมองไหนที่อยากแลกเปลี่ยนพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ หรือถ้าอยากให้ทีมงานนำข้อมูลเชิงประจักษ์ของหุ้นตัวไหนมาถอดรหัสเป็นตัวถัดไป ก็ระบุชื่อทิ้งไว้ในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้พวกเราสองคนคงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบ